คนโบราณมีคำพูดติดปากถึงความยากลำบากในยุคเสื่อผืนหมอนใบว่าไป10ตาย3อยู่6ได้กลับบ้าน1และเชื่อไหมครับว่าคนไทยเชื้อสายจีนที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้ล้วนเป็นลูกหลานของ6คนที่เลือกทิ้งอดีตและลงหลักปักฐานที่เมืองไทยครับในยุคที่ชาวจีนพ้นทะเลนะครับล่องเรือมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สถิติบอกว่าชาวไทยเชื้อสายจีนในบ้านเราเกินกว่า 50% ล้วนเดินทางมาจากเมืองท่าที่มีชื่อว่าสัวเถาแต่คำถามคือแล้วอะไรล่ะครับที่บีบคั้นให้พวกเขาต้องยอมทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนและวันนี้ยังมีร่องรอยความทรงจำอะไรเหลืออยู่ที่นั่นบ้างเนี่ยทุกคนนี่คือจดหมายจริงๆในยุคนั้นนะครับที่ส่งกลับมาติดสแตมป์ไทยก็คือเนี่ยส่งมาจากที่ไทยปัจจุบันอะมีอะไรที่เป็นของเขาบ้างเมื่อก่อนทำโรงสีข้าวใช่ไหมอันนี้คือห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่อัลลอฮ์และนี่คือเรื่องราวของพี่น้องชาวจีนพ้นทะเลกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดในไทยและเราจะพาทุกคนไปหาคำตอบพร้อมกันที่สัวเถาสาธารณรัฐประชาชนจีนสำหรับทริปจีนรอบนี้นะครับเราไปกันหลายๆเมืองเลยนะครับไม่ใช่แค่สัวเถาเท่านั้นแต่จะย้ายกี่เมืองครับจะเดินทางแบบไหนอันนี้สะดวกมากครับเพราะว่ากระเป๋าเดินทางของเราตอบโจทย์เรื่องการเดินทางครับและนี่คือกระเป๋าเดินทางจาก Baggage Luggage นะครับรุ่นวิลสันครับใบที่ผมใช้อยู่ครับคือไซส์24 นิ้วนะครับขนาดกลางกำลังดีเลยเหมาะมากสำหรับทริป 5-6 วันนะครับจะยกขึ้นที่วางไว้บนรถไฟหรือว่าจะวางบนรถตู้บนแท็กซี่ครับได้หมดฮะหรือว่าจะเข็นจะลากไปไหนก็สะดวกครับแถมยังมีระบบเบรกนะครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยอีกด้วยนะครับใครที่กำลังมองหากระเป๋าเดินทางที่ดีไซน์สวยๆนะครับวัสดุทนทานและฟังก์ชันครบแบบนี้ลองเข้าไปดูได้ที่ช่องทางของ Baggage Luggage นะฮะเขามีให้เลือกหลายสีเลยครับหลายขนาดรับรองว่าทริปหน้าของคุณจะสะดวกขึ้นอย่างแน่นอนตอนนี้อยู่ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็เราจะมาติดตามต้นกำเนิดของชาวจีนพ้นทะเลกันนะครับซึ่งหลายๆคนน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเชื้อสายจีนในประเทศไทยนะครับซึ่งก็มาจากต้นกำเนิดคือเมืองนี่แหละครับนี่คือสัวเถาฮะเดี๋ยวเราจะพาไปขุดประวัติศาสตร์ว่าทำไมชาวจีนถึงได้อพยพออกมาจากสัวเถาแล้วสัวเถาทุกวันนี้เป็นยังไงแล้วตอนนั้นชาวไทยเชื้อสายจีนกับคนสัวเถาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงบ้างครับซึ่งต้องเล่าก่อนว่าผมเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับนะครับเป็นมีแซ่ด้วยผมแซ่แต้ว้าวอันนี้คริสติน่าใช่คริสติน่าแซ่แต้คริสติน่าแซ่แต้ป้าแซ่โอมาแซ่ตั้งก็คือจีนเลยจริงๆมันมีแบบเป็นจีนกลางแล้วใช่ไหมจีนกลางก็คือภาคกลางของเอิงจะเป็นหูแซ่หูแต่ว่าถ้าแซ่ตั้งก็คือจะเป็นเฉินแซ่เฉินใช่เนี่ยคนสัวเถาผมคนไทยเขาหลุดมาจากสัวเถานี่แหละครับแซ่อะไรแซ่ลีครับแซ่ลีใช่เขามีญาติที่นี่ด้วยนะทุกคนเขาเคยมาบ้านที่นี่ด้วยเขามีบ้านอยู่ที่นี่ด้วยอย่าเรียกว่าบ้านผมบ้านบรรพบุรุษดีกว่าบ้านบรรพบุรุษเป็นญาติฝั่งอากงแล้วจะจำกันได้ไหมเขาน่าจะจำผมได้แต่ผมจำบ้านไม่ได้โอเคมีไหมล่ะเชื้อจีนไม่มีงั้นไม่ต้องออกอันนี้คนจีนไหมมีเชื้อจีนไหมไม่แบบจีนกลางมีแซ่ไหมแซ่หลิวนี่ฮะมีไหมฮะอะไรแซ่สิบอันนี้พูดเลยจริงแม่อันนี้เรื่องจริงเหรอน้องๆ2 คนจากโกเวนเกอร์นะฮะน้องเตยกับแพรไหมมีไหมครับเชื้อจีนไม่มีคนไทย100%อันนี้ก็ถามแล้วบอกเป็นคนไทยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนจีนแซ่อะไรฮะแซ่จูอันนี้คือสมาชิกครับก็วันนี้วันแรกเราเพิ่งมาถึงสัวเถาสบายๆกันจริงๆทำความเข้าใจเรื่องแซ่นิดนึงจริงๆแล้วแซ่มันคือเหมือนหมู่บ้านใช่ไหมตามความเป็นจริงเหมือนแบบคนที่อยู่ในแถบหมู่บ้านเดียวกันก็ใช้แซ่เดียวกันหมดใช่ป่ะหน้าบ้านก็จะมีไฟมุมแดงแล้วเขาก็จะมีเหมือนตัวอักษรนะเหมือนว่าบ้านนี้คือแซ่นี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านนั้นก็จะแซ่เดียวกันแล้วคุณรู้ได้ไงผมมีโคมไฟอยู่ที่หน้าบ้านเมื่อกี้ถ้าตอบว่ามีอยู่หน้าบ้านตลกไปแล้วมันไม่มีไม่ได้ใจเราอยู่โรงแรมชื่ออะไรไม่ลืมแล้วไทยี่ไทยี่ตรงข้ามเป็นทะเลเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าเดี๋ยวเราเรียกรถก่อนไป
อย่างที่เคยได้ยินนะครับว่าคำว่าเสื่อผืนหมอนใบเนี่ยฮะเวลาได้ยินคำนี้ทีไรครับมักจะนึกถึงภาพคนจีนที่อพยพมาตั้งรกรากในเมืองไทยสมัยก่อนใช่ไหมและแน่นอนว่าคนกลุ่มนั้นนะครับคือบรรพบุรุษของคนไทยเชื้อสายจีนนี่แหละครับซึ่งรวมถึงตัวผมเองด้วยนะแต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าแล้วคนจีนเหล่านี้ครับส่วนใหญ่เนี่ยเขามาจากไหนกันคำตอบคือเมืองที่เราพาทุกคนมาดูในวันนี้นั่นเองครับที่นี่มีชื่อเมืองว่าสัวเถาอยู่ติดชายฝั่งมณฑลกวางตุ้งครับใกล้ๆกับเมืองเฉาโจวครับหรือว่าที่บ้านเราเรียกกันว่าแต้จิ๋วนั่นเองนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครับคนสัวเถาก็คือคนแต้จิ๋วนั่นแหละเพราะว่าเขาใช้ภาษาแล้วก็มีวัฒนธรรมเดียวกันถึงแล้วนะฮะและนี่คือสัวเถาโอทาวนะครับจริงๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินเนาะว่าเรื่องแบบเสื่อผืนหมอนใบใช่ไหมการย้ายถิ่นฐานนะครับเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจบริบทของการย้ายถิ่นฐานในแต่ละช่วงก่อนเราจะได้รู้ว่าแต่ละที่มันสำคัญยังไงอะไปฟังครับแต่เดิมทีนะครับสัวเถาเนี่ยเป็นแค่หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆฮะจนช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีการตั้งท่าเรือแล้วก็แลกเปลี่ยนสินค้าขึ้นมาแต่จุดเปลี่ยนที่เป็นยุคทองของสัวเถาจริงๆครับคือช่วงกลางศตวรรษที่19ครับคือตอนนั้นมีการเปิดเมืองท่าอย่างเป็นทางการตามสนธิสัญญาเทียนจินทำให้สัวเถาไม่ได้เป็นแค่จุดค้าขายแล้วครับแต่ที่นี่กลายเป็นประตูบานใหญ่ที่ชาวแต้จิ๋วนับล้านคนใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการออกเดินทางไปแสวงโชคในต่างแดนนั่นเองแล้วทำไมคนแต้จิ๋วถึงต้องยอมทิ้งบ้านเกิดอพยพมาไกลขนาดนี้ได้ล่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นแผ่นดินจีนนะครับเจอกับวิกฤตหลายอย่างเลยนะฮะภัยธรรมชาติไปจนถึงความอดอยากพูดง่ายๆครับคือตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่บ้านเกิดก็แทบจะไม่มีกินแล้วฮะเพราะฉะนั้นความหวังเดียวของพวกเขาครับในตอนนั้นคือการเสี่ยงดวงเดินทางข้ามมหาสมุทรครับแล้วทำไมต้องมาขึ้นเรือที่สัวเถาผมแบ่งให้เห็นภาพง่ายๆครับมีทั้งหมด2ยุคด้วยกันยุคแรกครับคือยุคเรือสำเภายุคนี้มากับลมฮะกับเรือสินค้าที่เข้ามาขายกับไทยเราตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์เลยนะคือถ้าใครจะมาไทยยุคนั้นนะครับต้องติดเรือสินค้าพวกนี้แหละมาแล้วก็ต้องบอกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ยากลำบากนะครับเพราะว่ากว่าจะนั่งเรือมาถึงสยามนะครับหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในแต่ละประเทศเนี่ยโหใช้เวลาเดินทางเป็นเดือนนะครับถึงมีคำกล่าวที่ว่าไป10ตาย3อยู่6ได้กลับบ้าน1หมายความว่าไปประมาณ10คนนะครับจะเสียชีวิตระหว่างทางประมาณ3ฮะรอดประมาณ6คนและได้กลับบ้าน1คนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรวยกลับมานะครับผมนั่นก็เป็นยุคหนึ่งครับที่เขาขึ้นเรือสำเภาหัวแดงแบบนี้ครับและเรือแบบนี้ครับก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสัวเถาไปด้วยครับส่วนยุคที่2นะครับคือยุคเรือกลไฟครับพอเทคโนโลยีของตะวันตกเข้ามานะครับคราวนี้ไม่ต้องง้อลมทะเลแล้วฮะเพราะว่าใช้เครื่องจักรไอ้น้ำแทนครับเดินทางเร็วขึ้นจุคนได้เยอะขึ้นชาวแต้จิ๋วจากทั่วทุกสารทิศครับก็เลยพากันมาขึ้นเรือที่สัวเถานี่แหละเพื่อมุ่งหน้าลงใต้ไปยังประเทศต่างๆรวมถึงประเทศไทยด้วยนะจนทำให้ยอดผู้อพยพในยุคนั้นครับพุ่งสูงแบบก้าวกระโดดและทุกวันนี้ครับคนจีนโพทะเลในไทยมีอยู่5กลุ่มหลักๆด้วยกันครับก็คือแต้จิ๋วฮกเกี้ยนไหหลำแคะและกวางตุ้งครับแต่เชื่อไหมครับว่ากลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเกินครึ่งเลยครับก็คือชาวแต้จิ๋วนี่แหละก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่ทุกวันนี้วัฒนธรรมของแต้จิ๋วครับจะกลมกลืนจนกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนไทยไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะครับเรื่องของภาษาบางคำนะครับหรือว่าเรื่องของอาหารครับก็กลมกลืนอยู่กับวัฒนธรรมไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและนี่คือหน้าทางเข้าซอยเนี่ยนี่ฮะความเกี่ยวข้องกับเมืองไทยถึงขั้นเอาง่ายขนาดป้ายอย่างเป็นทางการของเขาว่าเปิดท่าเรือสัวเถาหอเทศกาลวัฒนธรรมอะไรครับเนี่ยนั่นแหละเป็นภาษาไทยอาจจะมีงงๆนิดนึงหอนิทรรศการวัฒนธรรมมาการนะฮะมีแปลกๆนิดหน่อยความรู้สึกเหมือนอยู่เยาวราชนะเพราะว่ามีของกินขายเยอะเห็นเก่ารัดขายเยอะๆแล้วรู้สึกเหมือนอยู่เยาวราชจริงๆโอ้มีตึกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยใช่คือตึกมันจะมีมันจะรับวัฒนธรรมยุโรปมานะครับอย่างตอนนั้นก็คือสัวเถาเป็นเมืองหนึ่งที่ถูกบังคับให้เปิดเมืองท่าเนาะเพราะนั้นก็จะมีวัฒนธรรมตะวันตกอะไรต่างๆแล้วก็การเดินเรือก็รุ่งเรืองนะครับเนี่ยร้านมันชิคๆนะพูดถึงสัวเถานี่ใครบอกไม่มีอะไรนี่วัยรุ่นชาวจีนแล้วก็มาแต่งตัวสไตล์ยุโรปชิคๆก็ถ่ายรูปกันตรงนี้ที่เขาเยอะๆคือแบบว่ามีตากล้องเขารอตั้งซุ้มถ่ายรูปหน้าแมคโดนัลด์ให้เพราะอะไรอ่ะเหมือนสวยดูสวยงั้นเราข้ามไปดูกันโอ้ยแต่ก็สวยนะหมายถึงว่ามันตัว M ตรงนี้มันแบบมันดูแบบสวยอ่ะเขาตั้งโอ้ยอ๋อเนี่ยเป็นมุมมหาชนเหรอดูดิเขาตั้งกล้องถ่ายกันเต็มเลยเฮ้ยหน้าแม็กนี่เขาไม่ได้ถ่ายกันเล่นๆนะมหาชนนะและนี่นะครับคือสัญลักษณ์ของสัวเถานะครับนี่คือเรือสำเภาหัวแดงนะครับเป็นเรือที่เขาเรียกว่ารุ่นปู่ทวดย่าทวดอากงเนี่ยใช้
เขาเรียกเสื้อผืนหมอนใบออกไปเสี่ยงโชคนะครับเนี่ยเป็นยุคเริ่มต้นเขาก็ใช้เรือแบบนี้ฮะซึ่งเนี่ยในเรือยุคแรกของเราเนี่ยครับก็จะมีน้องหมามาจากไหน นะฮะมายืนเฝ้าอยู่ด้วยอะไรนะครับมีภาษาไทยกำกับทุกป้ายเลย ทุกป้ายสำคัญเนี่ยคนไทยสำคัญกับที่นี่มากนี่ในฐานะที่ผมเป็นคนซัวเถาเหมือนกัน อยู่ก็เป็นคนซัวเถาเฉยคือต้องเล่าอย่างงี้ครับคือแม่ผมเป็นคนไทยนะครับแต่คุณพ่อเป็นคนจีนนะครับเป็นคนไทยเชื้อสายจีนแล้วกันเพราะว่าจริงพ่อเกิดที่ไทยแล้วแหละแต่ว่าอากงอาม่ามาจากจีนแล้วก็มาจากซัวเถาเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจะเจอศาลาอะไรต่างๆร้านอะไรคนเยอะมากโอ้โหร้านตู่อินน่ะร้านแบบดังโตอินน่ะมันต้องดังในโตอินอยู่แล้วถ้ามันไม่ดังโตอินคนไม่เยอะขนาดนี้หรอกตอนแรกกำลังดูอยู่ว่าตึกนี้มันตึกจริงวะเนี่ยเหมือนมีแค่ฉากแต่ว่าไม่ครับมีร้านจริงแต่ว่ามันแค่แบบตื้นๆเขาทำเป็นถนนคนเดินเลยนะฮะโอทาวเนี่ยแล้วทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าหลังจากที่ชาวจีนพ้นทะเลครับข้ามน้ำทะเลออกไปเสี่ยงโชคแล้วพอวันหนึ่งพวกเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขากลับมาทำอะไรให้บ้านเกิดบ้างครับคำตอบนี่ฮะอยู่รอบๆตัวผมนี่เลยครับนี่คือย่านเมืองเก่าซัวเถาเคยเป็นศูนย์กลางทางการค้าของท่าเรือนะครับแล้วก็ตึกสวยๆสไตล์ยุโรปที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ครับหลายคนอาจจะคิดว่าฝรั่งเป็นคนสร้างใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะตึกพวกนี้ครับถูกสร้างขึ้นจากเงินของชาวจีนพ้นทะเลครับที่ไปร่ำรวยอยู่ในต่างแดนครับรวมถึงที่ไทยแล้วด้วยนะพวกเขาเนี่ยนะครับนิยมส่งเงินกลับมาเพื่อเนรมิตให้บ้านเกิดเป็นเมืองที่ทันสมัยครับโดยอาคารแบบนี้ครับเขาเรียกว่าฉีโหลซึ่งเอกลักษณ์ก็คือจะมีระเบียงทางเดินใต้อาคารเชื่อมต่อกันยาวออกไปฮะเขาเอาไว้บังแดดบังฝนนะครับให้คนที่มาเดินจับจ่ายใช้สอยนั่นเองถือเป็นการผสมผสานสไตล์ยุโรปนะครับให้เข้ากับวิถีชีวิตชาวจีนในยุคนั้นแล้วเราก็จะได้เห็นสไตล์คล้ายๆกันแบบนี้ครับที่ภูเก็ตปีนังหรือว่าสิงคโปร์นี่แหละและถ้าเราเดินตามแนวตึกฉีโหลเนี่ยนะครับเข้ามาเรื่อยๆครับจะเจอกับหัวใจของเมืองซัวเถาตรงนี้นี่คือศาลาจงซานครับเป็นศาลาทรงแปดเหลี่ยมนะครับที่ตั้งเด่นอยู่กลางวงเวียนและก็มีถนนแตกแขนงออกมารอบๆวงเวียนแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นผังเมืองที่มีความทันสมัยในยุค100 ปีก่อนเลยนะถึงเวลาแล้วครับที่ลูกหลานชาวจีนจะได้กินอาหารที่บ้านเกิดเรียบร้อยครับร้านเมื่อกี้ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่ว่าผมยังไม่เป็นซุ่มอยู่แต่อันนี้ร้านดังใช่ไหมอันนี้ร้านดังจริงนะนี่ขายเลยฮะบ้าจ่างถามใครเอาบ้าจ่างเอาบ้าจ่างไหมอันนี้ร้านดังเท่าไหร่ไม่เคยมาเหมือนกันนะมาครั้งแรกไม่ใช่เขาไม่ได้ผ่านเหมือนกันว้าวเปิดหม้อโอเคเท่าไหร่ครับเท่าไหร่นะ30นะนี่แล้วมานี่ราดน้ำป้าบนี่รับให้หน่อยครับอันนี้คืออะไรฮะบ้าจ่างไส้เป็นหมูทุกวันนี้เกิดมายังไม่เคยกินบ้าจ่างเลยจริงจงจืดแสดงว่าไม่อร่อยอย่างเงี้ยไม่ชอบแต่ไม่ชอบเนื้อตัดชอบแป้งหรอแป้งอร่อยตอนนี้กินแต่ข้าวเคยกินแล้วนี่ที่บ้านตอนจีนกินอีกตอนมีเทศกาลไหว้พระจันทร์ใช่อร่อยนะใช่แต่ข้าวอร่อยมันหวานด้วยแต่ว่าไม่ชอบเนื้อตัดเมื่อกี้แต่ข้าวอร่อยกินตรงถั่วแดงอร่อยกินตรงถั่วแดงอร่อยถั่วแดงกับฝั่งโอ้ยน่าร้อนคนจีนยืนกินบะจางสัวเถาอร่อยอาเพียวเดี๋ยวเราจะไปไหนผ่านพระแม่ทับทิมครับผมก็คือเหล่ามาจริงท่านไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทับทิมเลยไม่ได้เกี่ยวมันมาจากที่คนไทยเรียกทับทิมเพราะว่า4ชุดใช่ไหมชุดก็เหมือนเป็นเครื่องประดับมันสีทับทิมคนไทยก็เลยเหมือนเรียกว่าเจ้าแม่ทับทิมอะไรอย่างงี้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทับทิมแล้วจริงๆถ้าอย่างบ้านผมคำว่าเหล่าเรียกว่าเหล่ามาเหมือนเป็นคุณย่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนชนแต้จิ๋วนับถือเจ้าแม่ทับทิมเหมือนเป็นคนในครอบครัวนับถือประมาณนั้นเขาเรียกกัน
คือต้องบอกว่าคนจีนพ้นทะเลเนี่ยที่เขาจะต้องแบบว่าออกเรือเนี่ยเขาจะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมเยอะที่แบบที่อยู่เพราะว่าเขาจะชอบขอพรให้แบบปลอดภัยเพราะว่าเอาจริงๆบางทีบริบทคนสมัยนี้ไม่เข้าใจคนสมัยก่อนนะคนสมัยก่อนเนี่ยการออกเรือของเขาเนี่ยคือเสี่ยงชีวิตนะมันแบบมันไม่ได้มีความปลอดภัยไม่มีอะไรมารับประกันเลยคือทุกวันนี้เราอาจจะเห็นอุบัติเหตุทางเรือบ้างครับแต่มันถือว่าน้อยมากถ้าเทียบกับสมัยก่อนแล้วรู้ไหมครับว่าก่อนที่ชาวจีนแต้จิ๋วนะครับจะเสี่ยงตายล่องเรือมาสยามนะครับอะไรคือที่พึ่งสุดท้ายที่ทำให้พวกเขานะครับกล้าฝ่าคลื่นลมครับทั้งที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะออกมาเป็นแบบไหนนะคำตอบคือที่นี่ครับเราอยู่กันที่เหล่ามากงนะครับหรือที่เรียกกันว่า Temple of the Queen of Heaven นะวัดนี้ก็สร้างอุทิศให้กับมาจูนะครับหรือที่คนไทยคุ้นหูกันดีครับกับเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองนะคือตามตำนานเนี่ยนะครับเล่าว่าท่านคือหญิงสาวในครอบครัวชาวประมงที่มีชื่อว่าหลินโม่เหนียงครับเธอเกิดมาพร้อมกับความพิเศษครับคือเธอมียานพิเศษล่วงหน้าครับรู้เหตุการณ์ในทะเลและเคยช่วยชีวิตชาวประมงจากพายุมานับไม่ถ้วนครับด้วยเหตุนี้ครับหลังจากที่เธอจากโลกนี้ไปครับเธอก็เลยได้รับการยกย่องเป็นเทพแห่งท้องทะเลเรียกว่ามาจูและได้รับพระราชทานนามว่าเทียนโฮหรือว่าราชินีแห่งสวรรค์นั่นเองคือในสมัยก่อนนะครับก่อนที่เรือเนี่ยจะออกจากซัวเถาใช่ไหมชาวแต้จิ๋วเนี่ยจะต้องมาคุกเข่านะครับขอพรกันที่วัดนี้เพื่อให้ท่านเนี่ยคุ้มครองให้รอดพ้นจากภัยทะเลครับและมีสิ่งหนึ่งครับที่พวกเขาทำกันคือการเก็บเท่าทูบแล้วก็ดินครับเพียงหยิบมือนะฮะใส่ถุงเล็กๆแล้วก็แบบพกติดตัวไว้คือมันไม่ใช่แค่เครื่องประดับนะแต่มันคือตัวแทนของแผ่นดินแม่ครับที่จะอยู่กับเขาไปทุกที่และเมื่อพวกเขารอดชีวิตมาถึงฝั่งไทยครับความศรัทธาที่พกใส่กระเป๋ามาด้วยนี้ทำให้เกิดการสร้างศาลเจ้าแม่ทับทิมขึ้นทั่วประเทศไทยจนกลายเป็นเทพเจ้าที่คนไทยนะครับให้ความเคารพมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองอะไรครับเฮ้ยเราเจอคนไทยมาไหว้เหรอครับ คนไทยมาไหว้อะดูจ้าครับอ้าวคนจีนนะคนจีนมาไหว้นะต้องบอกว่าเดินมาแล้วเจออาหารที่คุ้นเคยเยอะมีเมื่อกี้มีกุ้ยช่ายใช่โอ้โจ๊กปูไม่เห็นเยอะโจ๊กปูโจ๊กกุ้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อกลมๆก้อนๆใหญ่ๆก็จะเป็นของกินแบบแต้จิ๋วเราจะเดินไปข้างหน้านะฮะไปดูตรงพิพิธภัณฑ์ว่ามันเปิดไหมและนี่คือสถานที่นะครับที่เหล่ากงเหล่าม่าของเรานะครับใช้ในการส่งจดหมายส่งเงินต่างๆนานากลับมาที่บ้านเกิดนี่คือสถานีไปรษณีย์เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนี่คือนาทีประวัติศาสตร์เลยฮะไปแล้วถ้าถามว่าอาคารไหนในซัวเถาครับที่ดูคลาสสิกแล้วก็สวยมากๆสมบูรณ์สุดๆนะฮะนี่คือหนึ่งในนั้นครับไปรษณีย์กลางซัวเถาคือตึกหลังนี้ครับถูกสร้างขึ้นในปี 1922 นะครับเป็นช่วงหลังจากที่ซัวเถาเนี่ยเปิดเมืองท่าแล้วก็กำลังรุ่งเรืองฮะซึ่งสิ่งที่ทำให้ที่นี่ดูสง่าและสะดุดตาครับคือสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปที่เน้นความสมมาตรครับและมีเสาหินแบบโรมันล้อมรอบฮะจนถูกขนานนามว่าเป็นอาคารที่สวยที่สุดนะครับของซัวเถาในยุคนั้นเลยนะและที่สำคัญเลยก็คือที่นี่เป็นอาคารไปรษณีย์เพียงไม่กี่แห่งในจีนนะครับที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 และยังรักษาสภาพโครงสร้างเดิมไว้ได้เกือบ 100% ในขณะที่ตึกเก่าๆหลายที่ครับมักจะพังทลายหรือไม่ก็ถูกทำลายลงในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมปัจจุบันนะครับด้านในถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ไปรษณีย์นะฮะมีการรวบรวมทั้งภาพถ่ายโบราณเครื่องมือสื่อสารยุคเก่าและการจำลองบรรยากาศไปรษณีย์ในอดีตให้เราได้เห็นด้วยโอ้ยตอนแรกตกใจนึกว่าเจ้าหน้าที่จริงไม่ใช่ครับเป็นการจำลองขึ้นมาครับแล้วก็เนี่ยมีคนนี้เขาก็จะรับเรื่องใช่ไหมแล้วคนนั้นก็จะนะฮะน่าจะคิดเงินมีลูกคิดนะข้างในเขาก็เป็นที่ทำการไปรษณีย์จริงๆมีสแตมป์ขายจริงนี่ฮะมีรูปเรามาดูกันดีกว่านี่โอ้นี่คือตั้งแต่ตอนนั้นนะดูรถดิรถเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าหน้าตาสถานีคือเหมือนเดิมนะฮะลองดูรูปข้างบนก็ได้ทุกอย่างคล้ายเดิมหมดเลยแค่ถนนโล่งแล้วก็เป็นรถเกวียนอันนี้น่าจะเป็นถุงจดหมายนะเวลาเขาขนส่งมาเป็นแบบนี้เหรอว้าวนี่ทุกคนนี่คือจดหมายจริงๆในยุคนั้นนะครับที่ส่งกลับมาเนี่ยติดสแตมป์ไทยนะครับ
ติดสแตมป์ไทยก็คือเนี่ยส่งมาจากที่ไทยหรือจะส่งไปไทยวะอันนี้ผมพยายามใช้แอปแปลนะครับเหมือนเขาแปลประมาณว่าเป็นเอกสารประจำตัวประชาชนชาวจีนพ้นทะเลอันนี้ก็คือน่าจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับบัตรประชาชนแหละแต่เป็นของชาวจีนพ้นทะเลในประเทศไทยคือต้องพกไว้แสดงตัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภาษีที่เขาต้องจ่ายหมายถึงว่าเป็นใบเสร็จเงินภาษีที่อยู่อาศัยคิดว่าก็คือการที่จะอยู่เนี่ยนะครับในต่างแดนอย่างนี้ในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมีการจ่ายภาษีเขาบอกว่าคนจีนต่างด้าวเนี่ยต้องจ่ายเป็นแบบรายปีนะหรือว่ารายระยะเวลาเพื่อสิทธิ์อยู่อาศัยและทำงานในพื้นที่ครับหลายแห่งเนี่ยเรียกเก็บเฉพาะจากคนจีนหรือคนเอเชียอื่นที่เป็นแรงงานรับจ้างอันนี้เขาเห็นเนี่ยชาติแต้จิ๋วนะไว้ให้แก่นายเป๋งซงใช่ไหมใช่เป๋งซงอายุ60ปี61หรือ60เนี่ยแหละอ่านไม่ค่อยออกอยู่จังหวัดพระนครก็คือตอนนั้นยังใช้คำว่าพระนครอยู่เลยเหรอนี่ครับแล้วก็ฉบับยังถูกกดอย่างนี้เลยชอชิงสระอะรัชชูการน่าจะราชการรัชชูปการในการใช้แทนหนังสือเดินทางแล้วก็เนี่ยอันนี้คืออะไรนะสัมพันธวงศ์เยาวราชแน่นอนก็เยาวราชพรบเข้าเมืองสยามนะครับเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมเข้าเมือง4 บาทในปี1927และขึ้นเป็น10 บาทในปี1928ก็แพงอ่ะถ้าในยุคนั้นค่าพำนัก resident ฟรี30 บาทและค่าหนังสือเดินทางกลับ5 บาทต่อมาปี1932ปรับขึ้นค่าพำนักเป็น100 บาทและค่ากลับ20 บาทหลังสงครามรัฐยังเก็บค่าลงทะเบียนสำหรับชาวต่างด้าวรายปีในปี1939ตั้งไว้4 บาทต่อชิ้นขึ้นเป็น8 บาทและ20 บาทและ1950เป็น1,000แล้วเป็นขึ้นมาเรื่อยๆคนจีนก็คือเป็นคน 90% ของคนที่ต้องจ่ายกลุ่มนี้แพงขึ้นตามค่าครองชีพทุกสมัยส่วนแผ่นนี้นะครับที่มีรูปเครื่องบินเขาบอกว่าเป็นใบโอนเงินทางธนาคารกับใบรับเงินของธนาคารหรือตัวแทนโอนเงินของคนจีนพ้นทะเลในไทยกลับไปยังจีนนะฮะหลังสงครามปี1949คือด้านบนไปรษณีย์เขาจะมีแบบรูปเครื่องบินนะแสดงว่าเป็นการบริการโอนเงินแลกเงินที่ใช้เครือข่ายไปรษณีย์ธนาคารส่งเงินกลับบ้านอย่างรวดเร็วตัวหนังสือจีนตรงกลางครับเขียนชื่อผู้โอนและผู้รับเงินพร้อมจำนวนเงินข้อความบรรทัดล่างระบุว่าออกโดยอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเป็นชื่อห้างธนาคารจีนในไทยที่รับฝากและโอนเงินกับจีนนะครับก็คือง่ายๆครับในยุคนั้นนะครับชาวจีนในไทยจำนวนมากจะส่งเงินกลับไปที่ครอบครัวก็คือเขาออกไปอยู่ที่ไทยที่ตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเพื่อหาเงินมาซัพพอร์ตคนที่บ้านเนี่ยที่โซนเถาอ่านแล้วตื่นเต้นนะได้ความรู้สึกเหมือนมีส่วนร่วมเพราะว่าประวัติศาสตร์นี้ใช่เพราะว่าถ้าไม่มียุคนั้นก็ไม่มีเราวันนี้นี่นะมีซ้อนไปรษณีย์นี่เขามีแมสคอตมีตัวใส่ชุดนี้อันนี้เป็นช่วงก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าระบำแดนซ์มีชื่อจีนน่ะที่เขาจะระบำในช่วงตรุษจีนกันน่ะเป็นของชาวแต้จิ๋วอ่ะนี่แหละเดินออกมาเป็นริมน้ำนะครับใกล้ๆโอทาวสวยมากไม่ใช่พระอาทิตย์มันตกพอดีแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นเหมือนแบบโซนพื้นที่สาธารณะนะครับน่าวิ่งมากแต่ไม่วิ่งและแน่นอนนะครับตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่เรียกได้ว่าเขาน่าจะใช้เป็นแบบออกเรือด้วยนะสมัยก่อนย่านๆนี่แหละอาจจะไม่ใช่ตรงนี้โดยตรงนะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีนะครับโหบรรยากาศดีมากนี่คือซัวเถาในปัจจุบันนะครับตอนนี้มาเขาเรียกว่าหลงหยางเซาท์สตรีทนะครับเป็นถนนที่มีตลาดกลางคืนอยู่ใกล้โรงแรมนี่แหละ
ก็ถ้าใครอยากกินแบบอาหารสตรีทฟู้ดนะครับแต้จิ๋วแท้ๆเลยที่นี่น่าจะมีหมดแล้วทุกอย่างคนเยอะมากเขาบอกว่าที่นี่มันมีหลายอย่างที่ควรกินแหละ แต่ว่าเราจะไปกินจริงจังที่สุดก่อน นั่นก็คือ เนื้อหม้อไฟว่าคนเต็มตลาดแต่คนอาจจะกินสตรีทฟู้ดก็ได้เพราะนี่เป็นร้านนั่งจริงจังคือของกินเยอะมากแล้วร้านเขาอะไม่ได้เป็นร้านแบบเขาเรียกว่าอะไรรถเข็นนะนี่อันนี้ถนนคนเดินนะซอยนี้เราจะไปร้านเหอซิงบีฟฮอตพอตนะครับไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่าร้านนี้ครับมาถึงได้เลยแล้วว่าง1 โต๊ะพอดีแล้วก็แฟนคลับเยอะก็แปลว่าน่าจะอร่อยเปิดหลายไหนลองดูสิหลายวิวไหนว้าวโอ้ยสุกแล้วสิสุกเร็วนี่ว่องไวนี่ฮะแล้วก็น้ำจิ้มสูตรเค็มจากคุณเอิญและอร่อยทำเป็นเล่นแต่ดูลูกชิ้นนะดูขนาดของลูกชิ้นก่อนใหญ่มากโอ้ มาแล้ว还有这个จะบอกว่าลูกชิ้นแม่งอร่อยจริงแล้วก็เนื้ออะไรดากอนไม่รู้อะแปลเป็นไทยอะมันก็คือเนื้อปกติแหละแต่ว่ามันแบบเป็นส่วนของดราก้อนอร่อยมากอร่อยเลยเมื่อคำอื่นที่ไม่ใช่อร่อยเมื่อกลางวันมันพอนิดนึงละเอียด delicious อะไรนะ delicious ภาษาจีนล่ะยังแรม แต่คือก็ถือว่ามื้อนี้ประทับใจแล้วอร่อยเลยอ่ะเอาเหอซิงหนิวโร่ฮอตพอตยังไงหนิวโร่นี่เติมไม่เองบีฟฮอตพอตอร่อยเลยลูกชิ้นแบบอร่อยมากนะแบบส่วนนี้เป็นร้านซีฟู้ดนะฮะคนเยอะเหมือนกันจริงๆร้านเมื่อกี้ข้างบนคนเต็มเลยเพิ่งเห็นมีข้างบนด้วยอันนี้ก็เป็นซีฟู้ดแบบคนเพียบเหมือนกันโอ้โหแบบยาวมากสวัสดีครับอยู่บนแท็กซี่พร้อมฟังคนขับคนและหัวเราะอยู่คนเดียวเลยเราฟังแล้วเรากลับมานะครับเมื่อวานนี้ที่นี่คืออะไรนะลืมใช่ก็โซนย่านเมืองเก่านะครับเมื่อวานมันมี2มิวเซียมที่เราไม่ได้เข้าเพราะว่าปิดวันจันทร์เมื่อวานปิดนะครับแต่ว่านี่คือซานโถ Opening Port Culture Exhibition Hall ครับ
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ซัวเถาครับเปลี่ยนจากหมู่บ้านชาวประมงกลายเป็นเมืองท่าทางเศรษฐกิจได้จุดเริ่มต้นครับมันเกิดจากสนธิสัญญาเทียนจินเลยฮะหลังจากที่จีนแพ้นะครับให้กับชาติตะวันตกในสงครามฝิ่นครั้งที่ 2ในปี 1858ครับก็มีการลงนามในสนธิสัญญาเทียนจินซึ่งระบุให้จีนครับต้องเปิดเมืองท่าเพิ่มเติมเพื่อการค้าเสรีกับต่างประเทศฮะและหนึ่งในนั้นครับคือเมืองซัวเถานั่นเองก็ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่เรือใหญ่เนี่ยสามารถจอดได้สะดวกนะครับและซัวเถาเนี่ยก็เปิดท่าเรืออย่างเป็นทางการในปี 1860 โดยชาติแรกที่เข้ามาตั้งกงสุลครับคือสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตามมาด้วยอังกฤษแล้วก็ชาติตะวันตกอื่นๆนะหลังจากเปิดท่าเรือนี่แหละครับท่าเรือซัวเถาเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นท่าเรือหลักนะฮะที่ชาวแต้จิ๋วพ้นทะเลเนี่ยนะครับใช้เดินทางออกสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงที่ไทยแล้วด้วยนะและในช่วงทศวรรษที่ 1930 นะครับซัวเถาเนี่ยก็รุ่งเรืองสุดๆครับถึงขนาดเป็นหนึ่งในท่าเรือที่มีเรือเข้าออกมากที่สุดในจีนนะซึ่งถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้แบบละเอียดนะครับมาที่นี่ได้เลยครับซัวเถา Opening Port Culture Exhibition Hall นะฮะคือที่นี่เขามีความเป็นมาของแบบการเปิดท่าเรือซัวเถาตั้งแต่เริ่มต้นครับซึ่งในอดีตอาคารนี้เคยถูกใช้มาหลายอย่างแล้วนะครับทั้งธนาคารโรงพยาบาลแล้วก็สำนักพิมพ์จนภายหลังครับถูกเปลี่ยนให้กลายมาเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์นี้นั่นเองนะสามารถเข้าชมได้ฟรีนะครับใครสนใจแวะมาดูเลยก็ยุคอากงอาม่าเนี่ยนะก็น่าจะเป็นที่แสดงให้เห็นถึงท่าเรือนะครับตอนที่เขามีการแบบว่านั่งเรืออพยพออกไปมีรูปท่าเรือสมัยก่อนความชัดระดับ 4K นะครับ คือทุกคนดูในกล้องอาจจะรู้สึกว่ามันก็ชัดนี่อะไรเงี้ยเราลองซูมเข้าไปฮะนี่พิกเซลนี่เขาบอกว่ารูปนี้เป็นรูปประวัติศาสตร์นะครับระหว่างช่วงปี 1864 ถึง 1911 ช่วง 48 ปีที่ผู้คนจากภูมิภาคเฉาซานประมาณ 2.94 ล้านคนทิ้งบ้านเกิดและเดินทางนะครับข้ามมหาสมุทรไปโอ้โหแล้วเขาต่อคิวกันออกอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยทุกคนแล้วเรือกลไฟลำหนึ่งคือคนอัดแบบแน่นนี่ครับสมัยก่อนมันเป็นน้ำนะครับคือเหมือนถ้าผมเข้าใจไม่ผิดคือที่เนี่ยเขาถมเกาะนะครับถมขึ้นมาแต่เมื่อก่อนมันเป็นท่าเรือด้วยอันนี้ครับเป็นช่วงตอนที่มีการเซ็นสัญญานะครับที่จีนถูกบังคับให้เปิดเมืองท่าเนี่ยอันนี้เป็นรูปปั้นพระเจ้าตากนะครับเขาบอกว่าบิดาของพระเจ้าตากสินเนี่ยคือเจิ้งปู่มาจากอำเภอหวาฟู่เมืองเฉิงไห่ก็คือเนี่ยแหละนี่คือภาพนะครับเขาเขียนว่าประชาชนชาวจีนเนี่ยถูกทำลายล้างด้วยฝิ่นก็ในยุคสงครามฝิ่นเนี่ยถ้าใครอ่านประวัติศาสตร์ก็จะรู้ว่าที่จีนนี่คือเขาติดฝิ่นมากนะครับหลังจากที่แบบมีการนำเข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้อะไรฮะเราเจอคนรู้จักค่ะครับเขาคือพี่อาร์ตดีเจอาร์ตผมไม่ได้เป็นคนเริ่มนะ บุคคลเหล่านี้แหละไม่ใช่ไม่ได้พูดอะไรแค่เดินมาเหมือนใครโอเคที่นี่มีทั้งหมด3ชั้นนะฮะแล้วก็ชั้นแรกก็จะเป็นเหมือนไล่จากเก่าไปใหม่บนสุดก็จะใหม่สุดนะแต่ว่าผมชอบชั้นแรกมันดูแบบมันเป็นคลาสสิกดีครับก็คือเป็นยุคเริ่มต้นช่วงที่เขาแบบมีการอพยพย้ายถิ่นฐานกันไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมีเล่าอยู่เนาะน่าสนใจมีเรื่องกับไทยเยอะเหมือนกันมีความเกี่ยวข้องกับที่นี่เยอะนะครับเดี๋ยวตรงข้ามนะถ้าคิดว่าน่าจะเปิดแล้วนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เฉียวพีที่นั่นเป็นยูเนสโกด้วยคือจดหมายทั้งหมดนะครับเป็นยูเนสโกเป็นแบบเป็นมรดกทางวัฒนธรรมในความทรงจำ something like that ประมาณนั้นเดี๋ยวไปอ่านชื่ออีกทีหนึ่งนี่ครับเขาเขียนเลยว่า United Nation Educational Scientific and Cultural Organization Memory of the World นะครับความทรงจำของโลกอันนี้ก็ต้องใช้บัตรประชาชนแตะของจีนแต่ว่าพอเราเป็นนักท่องเที่ยวเราต้องบอกเขามั้งเขาถึงจะเปิดให้ได้เนี่ยเจ้าหน้าที่อยู่นู่น
แล้วรู้ไหมครับก่อนที่เราจะมีแอปโอนเงินข้ามประเทศแบบทุกวันนี้นะครับบรรพบุรุษชาวจีนพ้นทะเลเขามีระบบโอนเงินที่ล้ำมากครับเขาเรียกกันว่าจดหมายส่งเงินนะครับที่คนไทยเชื้อสายจีนคุ้นหูกันในชื่อโพยกวนนะครับจินตนาการง่ายๆนะครับมันคือการจับเอาไปรษณีย์บวกการโอนเงินสดไว้ในซองเดียวกันคือข้างในครับจะมีทั้งเงินที่เก็บหอมรอมริบมาอย่างยากลำบากและจดหมายเขียนด้วยลายมือถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะครับถึงคนทางบ้านนั่นเองนะและเขาส่งกันยังไงใช่ไหมคือยุคนั้นเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นร้านรับฝากโพยกวนนะครับตามย่านชุมชนจีนครับพอรวมได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะลงเรือครับข้ามมหาสมุทรไปฝั่งจีนแล้วก็จะมีคนกลางครับเอาเงินและจดหมายเนี่ยไปส่งให้ถึงมือแต่ละครอบครัวเลยนะแถมยังรอรับจดหมายตอบกลับและแบกกลับมาส่งให้ชาวจีนพ้นทะเลด้วยครับทุกวันนี้นะครับจดหมายมหาศาลเหล่านั้นเนี่ยนะครับยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีนะใครที่อยากเห็นของจริงนะครับบอกเลยครับว่าสามารถมาดูได้เลยครับที่นี่ครับพิพิธภัณฑ์เฉียวพีนะครับในเมืองโซเถาซึ่งคำว่าเฉียวพีครับมีความหมายว่าจดหมายจากชาวจีนพ้นทะเลซึ่งที่นี่ครับถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ส่งจดหมายเงินแห่งแรกของจีนเลยนะไฮไลท์คือจดหมายที่ส่งมาจากประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับมีเยอะมากฮะและแต่ละฉบับครับก็จะเห็นบันทึกชีวิตของชาวจีนพ้นทะเลที่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนก็ไม่เคยลืมคนที่อยู่ข้างหลังนั่นเองคนนี่น่าจะเป็นแบบพวกจดหมายนะครับส่งเงินกลับมาในสมัยนั้นเขาบอกที่นี่มีเป็นแสนฉบับนะเยอะมากอันนี้คือนะครับซองการโอนเงินนะครับของชาวจีนพ้นทะเลเขาจะโอนมาแบบนี้เนี่ยส่งมาอันนี้น่าสนใจนะเขาฉนสงจินนะครับอันนี้เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทยทำงานอยู่ในสำนักงานเครื่องจักรกลว่านซิงชางอันนี้เป็นภาพถ่ายของเขากับภรรยาลูกๆนะครับในปี1940นะครับในช่วงนั้นเขาบอกว่ากลับไปเยี่ยมญาติที่เมืองถังซานอันนี้ก็ลูกครอบครัวเก่ามากอันนี้เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า resident of Chinese in the foreign country นะครับชาวจีนในต่างประเทศแต่ไม่ได้เขียนประเทศอะไรแต่หลังคามุงเป็นจากเหรอไม่ใช่จากสิอันนี้คือคนงานจีนนะครับเวลาเมื่อก่อนเขาจะไปไหนทีมันเบียดมากเลยอะไรพูดอะไรนะเขาเรียกว่าจูใจเฉียนเป็นเงินลูกหมูก็คือเหมือนแบบว่าใครคนจีนที่ออกไปทำงานในลักษณะที่เป็นกึ่งทาสจะได้เงินแบบนี้ก็คือใช้ได้เฉพาะในแคมป์คนงานเท่านั้นเป็นเงินที่ใช้กันเองใช่ก็คือจะส่งกลับมาที่เมืองจีนไม่ได้แต่สวยนะสวยมากเลยอ่ะมันดูเป็นแบบของน่าสะสมอ่ะเดินมาชั้น2นะครับแล้วก็โอ้โหจดหมายอยู่ที่นี่เยอะมากก็คือที่นี่รวบรวมครับพวกจดหมายเอกสารต่างๆที่ชาวจีนพ้นทะเลเนี่ยส่งกลับมาที่ประเทศจีนนะฮะเพื่อให้แบบเราได้เห็นประวัติศาสตร์นะครับเยอะมากที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเขาบอกว่ามันคือแบบฟอร์มการโอนเงินและใบนำฝากของบริษัทโอนเงินต่างๆนะครับที่ชาวจีนพ้นทะเลนี้ส่งกลับมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะพูดง่ายๆนะครับทุกคนนี่คือกำแพงเงินและความคิดถึงนะครับเพราะว่าเป็นลูกหลานชาวจีนเนาะที่ไปทำงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงไทยเนี่ยนะครับส่งกลับมาให้ครอบครัวนะครับคือเขาต้องห่างกับครอบครัวเนาะเพื่อไปที่นู่นแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับบางคนก็อยู่ที่ไทยเลยมีครอบครัวนะครับแล้วก็เริ่มกำเนิดเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยว้าวอันเนี้ยแน่นอนว่าส่งมาจากไทยเพราะว่าติดสแตมป์1 บาทอันนี้เขาเป็นภาพนะขยายของแบบจดหมายนะเฉียวพีฉบับใหญ่จากบริษัทโอนเงินในกรุงเทพนะครับถึงครอบครัวที่สัวเถาเขาบอกว่าสิ่งนี้ครับมันแสดงให้เห็นว่าด้านหนึ่งเนี่ยครับบริษัทไทยจีนในกรุงเทพเนี่ยก็เราเห็นอยู่ใช่ไหมแต่ด้านหนึ่งกระดาษแผ่นเดียวก็ทำให้พ่อแม่ในหมู่บ้านรู้ว่าลูกที่สยามยังมีชีวิตและส่งเงินกลับมาให้เราได้อยู่
เอาจริงทุกคนในยุคนั้นนะครับมันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการโทรข้ามประเทศอินเทอร์เน็ตไม่มีใช่ไหมเราจะรู้ข่าวของครอบครัวหรือคนที่เรารักได้นะครับก็ต้องรอเนี่ยจดหมายส่งมานะครับแล้วมันอยู่กันคนละประเทศแบบไกลๆอ่ะนึกออกปะอะไรฮะจดหมายที่ยาวที่สุดพอดีเราพยายามจะแปลนะครับว่าไอ้จดหมายยาวๆเนี่ยเขียนนี่คือพูดเรื่องอะไรบ้างเป็นแบบฟิลไดอารี่ระบายความในใจว่าแบบเจออะไรบ้างความลำบากในการหางานความลำบากในการทำธุรกิจความรู้สึกผิดต่อครอบครัวแล้วก็แบบสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนั้นแต่อันนี้เขาไม่ได้ระบุประเทศนะว่าไปประเทศแต่เอาจริงมันก็ต่างจากยุคปัจจุบันนี้เราอยากระบายอะไรนิดนึงเราก็มีไลน์เราก็พิมพ์คุยแล้วก็โทรได้แบบแป๊บๆแล้วก็ระบายแล้วแต่ว่าคนสมัยนั้นคือเขาไม่มีญาติพี่น้องอะไรให้คุยเขาต้องไปอยู่ต่างแดนแล้วเขาแบบเหมือนเขียนทีนึงอ่ะก็เอาคุ้มอ่ะก็คือต้องเขียนให้เยอะที่สุดอ่ะนี่ก็เลยเป็นที่มาของจดหมายที่เขียนมา 3,000 ตัวอักษรมูฟแล้วจ้านะครับนั่งมาฝั่งตรงข้ามนะครับที่นี่เป็นการสรุปทุกอย่างนะครับของชาวจีนแต้จิ๋วนะครับไว้ในที่เดียวครับถ้าคุณอยากรู้ว่าชาวแต้จิ๋วคือใครมาจากไหนแนะนำมาที่นี่ฮะเฉาซาน History Culture Exhibition Center นะที่นี่ครับเขาไม่ได้สร้างให้เป็นแค่พิพิธภัณฑ์ธรรมดานะครับแต่ว่าเขาตั้งใจสร้างให้เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คใหม่โดยใช้ทุนสร้างไปมากกว่า850 ล้านหยวนนะคือด้านในครับจัดเป็นแสดงเกี่ยวกับเรื่องราวของชาวจีนแต้จิ๋วนะครับในแต่ละด้านทั้งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมศิลปะอาหารและการจัดแสดงที่มีตั้งแต่งานศิลปะพื้นบ้านแบบแต้จิ๋วแท้ๆนะครับไปจนถึงโบราณวัตถุเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันและของจริงที่เกี่ยวข้องกับชาวแต้จิ๋วท้องทะเลในแต่ละยุคสมัยด้วยนะอย่างเช่นเนี่ยฮะเรือสำเภาหัวแดงจำลองนะครับเป็นเรือขนาดเท่าของจริงมีให้ชมด้วยนะจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันตอนแรกอ่ะเป็นเขาต้องลงทะเบียนใช่ไหมคือแบบต้องทำในแอปเลยสักอย่างเป็นภาษาจีนเราก็บอกว่าลองเดินเข้าก่อนเพราะว่าจำได้ว่าไปหลายที่อ่ะแล้วพอเขาคุยไม่รู้เรื่องเขาให้เราเข้าเลยซึ่งก็เป็นอย่างนั้นเขาก็บอกเลยไปเลยอะไรเงี้ยดีฮะเข้ามาแล้วครับนี่แล้วก็มีเรือแบบเรือสำเภาหัวแดงนั่นน่ะที่รุ่นแบบบรรพบุรุษนะครับเจ้าสัวไทยหลายคนนะครับเสื้อผืนหมอนใบคำนี้เลยนะเรือนั้นนะน่าจะไซส์จริงนะไซส์จริงเหรอใช่ตอนแรกจินตนาการว่ามันจะใหญ่กว่านี้แบบคนมาเยอะๆก็อาจจะไปหลายลำเลยเขาบอกว่าน่าจะไซส์จริงนะอันเนี้ยมี5ชั้นนะครับที่นี่ชั้น1เป็นพวกworkspace เป็น hall ชั้น2มี general exhibition hall 1 hall 2นะครับนี่พวกชั้น3จะเป็นแบบ art gallery แล้วก็มีเนี่ย overseas Chinese history museum ชั้น3น่าสนใจสุดชั้น4ก็มีแต่มันไล่3 4 5โอเคอันนี้ hall นี้เป็น city planning นะครับก็คือเป็นแผนของเมืองว่าแบบเขาจะสร้างอะไรทำอะไรบ้างเนี่ยมีให้ดูเลยก็น่าสนใจดีนะก็คือในนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโอเวอร์ซีก็คือชาวจีนพ้นทะเลมันก็จะคล้ายๆที่เราไปเมื่อกี้มันเล่าเรื่องเดียวกันนี่ทุกคนมันมีเนี่ยภาพเยาวราชนะครับที่ไทยก็น่าจะเล่าเหมือนแบบถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวจีนพ้นทะเลในต่างประเทศนะครับซึ่งก็มีไทยด้วยอันนี้คือสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยนะหลายๆคนน่าจะเคยเห็นอาจจะเคยผ่านสมาคมแต้จิ๋วอยู่ถนนจามสาทรใช่ซึ่งตรงนั้นมีร้านเก่าข้าวมันไก่ข้าวมันเนื้ออร่อยมากลองไปกินดูผมก็เคยไปถ่ายตรงสุสานแต้จิ๋วก่อนไหนส่องในเรือเหรอว่าดูแบบว่าตอนคนอยู่ในเรือเขาทำอะไรกันไงเช่นอยู่แบบใต้ท้องเรือตอนที่แบบเดินทางนี่ข้างในเขาก็จะทำเป็นเหมือนแบบให้ดูภาพแบบว่าตอนนั่งอยู่ในท้องเรือจริงๆมันก็ไม่มีอะไรทำเนาะเดินทางนานนะครับ
อันนี้เขาเขียนว่าแบบจำลองเรือหัวแดงณวัดพระธาตุดอยสุเทพประจำประเทศไทยในนี้เขาก็จะมีเขียนนะครับว่าเนี่ยมีที่เมืองมะนิลาฟิลิปปินส์มีกัมปงซันแคนเบเดียสิงคโปร์ไทยแลนด์ปีนังมาเลเซียนี่ก็คือรายชื่อเมืองที่แบบคนจีนพ้นทะเลไปอยู่ไซงอนจาการ์ตาโหทุกคนนี่แผนที่โลกครับทุกคนจะเห็นว่าจากเฉาซานนะครับบริเวณนี้ก็คือเขาย้ายไปอยู่หลายที่มากนะครับแต่ว่าเส้นส่วนใหญ่จะอยู่ตรงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เยอะนะครับแล้วก็มีไปยังแถบแบบฝั่งยุโรปด้วยมีไปที่ไหนครับนี่ออสเตรเลียเหรอไม่ใช่อเมริกาใต้ออสเตรเลียมีนิดเดียวฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกวัฒนธรรมอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเนี่ยลูกชิ้นเป็ดใช่ไหมพะโล้เนี่ยคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับจริงๆมันมีให้ดูหลายอย่างแหละเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนแต้จิ๋วนะครับต่างๆนานาแต่ว่าอันที่เราเน้นให้ทุกคนดูเนี่ยคือเรื่องของชาวจีนพ้นทะเลที่แบบเขามีการอพยพเนาะไปอยู่แล้วก็บ้านเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นส่วนเราเองก็ถือว่าส่วนหนึ่งที่อยู่ในสายเลือดเราก็มาจากประวัติศาสตร์เหล่านี้ด้วยนะครับเขามาที่นี่ก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นเขาเรียกว่าเป็นใช่อาหารแต้จิ๋วนะที่ไทยก็นั่นแหละรับอิทธิพลมาอันนี้เป็นลูกชิ้นปลาเหมือนกันอร่อยมากอ่ะเส้นเป็นไงไม่รู้แต่ลูกชิ้นปลาอร่อยมากอันนี้มากกว่าอร่อยอ่ะลูกชิ้นกุ้งครับมีท็อปอัพมาจริงๆไม่มีในนี้เนี่ยดีใจที่ได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยจัดคืออันนี้ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้นะแบบอร่อยเลยใช่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านของชาวแต้จิ๋วที่สมัยก่อนแบบเป็นตระกูลผู้ร่ำรวยนะครับแล้วก็ไปดูท่าเรือที่เป็นจุดเริ่มต้นออริจินอลของมั่นโจคือไปดีบ๊ายบายไปแล้วนั่งออกมาประมาณ30 นาทีครับนี่เป็นคฤหาสน์ตระกูลเฉินนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าสำคัญยังไงแต่ว่าเดี๋ยวขอจ่ายตังค์เข้าไปก่อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 4A นะครับของประเทศจีนนะค่าเข้าคนละ58 หยวนทุกคนคิดว่าชาวจีนพ้นทะเลนะครับที่มาทำมาค้าขายในไทยเนี่ยนะครับเขารวยได้ขนาดไหนใช่ไหมผมจะพามาดูที่นี่ครับเพราะที่นี่คือคำตอบฮะนี่คือบ้านตระกูลเฉินนะครับแต่ก่อนจะเข้าไปดูความอลังการครับผมอยากให้รู้จักเจ้าของบ้านหลังนี้ก่อนครับเขามีชื่อว่าเฉินฉือหงนะครับเป็นพ่อค้าชาวจีนแต้จิ๋วนะครับที่เข้ามาค้าขายในไทยจนร่ำรวยในช่วงแรกเนี่ยเขายังไปมานะครับระหว่างซัวเถากับกรุงเทพนะเพื่อนำข้าวไทยนะครับไปขายในต่างแดนและเอาผ้าไหมจากจีนเนี่ยกลับมาขายในไทยนะจนกระทั่งครับในสมัยของรัชกาลที่5ถึงได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานอย่างจริง
งจังนะครับซึ่งชื่อเฉินฉือหงนะครับคนไทยส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะรู้จักเขาในชื่อคือตันฉือฮวงซึ่งเป็นต้นตระกูลหวังหลีปัจจุบันนะครับเป็นหนึ่งในตระกูลนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงของไทยนะฮะและพอธุรกิจที่ไทยเริ่มมั่นคงครับเฉินฉือหงเนี่ยนะครับก็เลยยกธุรกิจให้ลูกชายดูแลต่อแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดตัวเองนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นี่แหละครับแต่แล้วครับทำไมเราต้องพามาดูบ้านของเศรษฐีด้วยใช่ไหมก็เพราะว่าบ้านหลังนี้ครับมันใหญ่โตถึงขนาดได้รับฉายาว่าวังต้องห้ามแห่งแต้จิ๋วเลยทีเดียวนะลองทายเล่นๆดูสิครับว่าบ้านหลังนี้มีกี่ห้องคำตอบครับ506 ห้องนะฮะคือมันใหญ่มากนะครับใช้เวลาสร้างยาวนานหลายรุ่นเลยแหละและนอกจากจะใหญ่แล้วเนี่ยนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ที่นี่พิเศษคือการออกแบบครับโครงสร้างบ้านนะครับมีลักษณะเป็นเรือน4ประสานนะครับหรือที่เรียกว่าซื่อเหอหยวนครับซึ่งเป็นลานกว้างนะครับที่มีอาคารล้อมทั้ง4ด้านและก็เป็นรูปแบบดั้งเดิมของจีนด้วยนะแต่ว่าในเรื่องของดีไซน์การตกแต่งครับก็มีการมิกซ์ความเป็นยุโรปเข้าไปจนกลายเป็นคฤหาสน์ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับจนกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของชาวจีนพ้นทะเลนั่นเองนี่ที่นี่เขาได้รับฉายาว่าเป็นพระราชวังต้องห้ามแห่งสัวเถา อ๋อเหรอพระราชวังต้องห้ามเลย คือเพราะว่ารูปแบบการออกแบบเหมือนเอาแบบมาจากที่เดียวกัน แล้วก็ประเด็นคือว่าที่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งคือตระกูลเฉินเนี่ยคือชาวจีนพ้นทะเลแซ่ตั้งเฉินเป็นชาวจีนพ้นทะเลที่ออกไปทำงานใช่ไหมข้างนอกแล้วก็รวยกลับมา ที่นี่มีห้องอะไรนะ506 ห้องคือเขาบอกว่าต้องจ้างคนแบบว่ามาเปิดปิดหน้าต่างเพราะว่ามันเยอะมาก1 คนนั้นมีหน้าที่เปิดปิดหน้าต่างเดียวอย่างเงี้ยเหรอใช่ อย่างท่อกระเบื้องยุโรปเขาก็เหมือนเอามาจากยุโรปมีกระเบื้องยุโรปเราผ่านไทยก่อนแล้วก็มาเนี่ยก็คือเป็นศิลปะแบบแต้จิ๋วผสมตะวันตกใช่และแน่นอนนะครับว่ามีภาษาไทยนะครับทุกคนนี่สมแล้วที่ร่ำรวยมาจากประเทศไทยต้องมีภาษาไทยด้วยครับนี่ภาพจากมุมสูงครับแปลว่าจริงๆต้องบอกว่าสมัยก่อนคือน่าจะแบบยิ่งใหญ่อลังการที่สุดเลยเพราะว่ารอบๆปัจจุบันมันเป็นตึกสมัยใหม่ไปแล้วอะมีแค่นี้ที่ยังแบบเป็นสถานที่โบราณอยู่ก็ลองสงสัยว่าเขาขายอะไรนะครับโดรนจิ๋วเฮ้ย global drone มีไฟ LED เหรอเขามีให้เข็นด้วยเหรอนี่อ่ะบางคนเขาก็มาถ่ายรูปกันเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันอยู่เราเข้าไปดูในห้องนะฮะในนี้ก็จะมีพวกแบบอุปกรณ์ถ้วยชามโอ้แต่ว่ามันสวยนะเนี่ยแบบประตูอะไรอย่างเงี้ยดีไซน์อ่ะจริงคฤหาสน์เขาก็มีความซับซ้อนนะคือชั้นเนี่ยมันเหมือนคนละอาคารใช่ไหมแต่ว่าจริงๆมันมีส่วนที่เชื่อมกันนะแล้วก็ชั้นบนเนี่ยก็มีทางเชื่อมนะครับอยู่ข้างนอกนี่ไงฮะกระเบื้องสวยนะอันนี้อะไรลงโอเปร่าเฮาส์ลงงิ้วโอ้ยออริจินอลมีซาวด้วยจริงๆพอเดินจริงหลงเหมือนกันนะตรงคือตระกูลเฉินนะเคยสร้างโรงสีเขามีโรงสีในไทยใช่ไหมข้าวแล้วมันมีอันนึงที่ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาไอโรงสีนั้นก็คือโรง1919มันก็เลยเป็นแบบลักษณะการสร้างเหมือนกันใช่เพราะว่าโรง1919คือโรงสีเก่าใช่ก็คือตรงเป็นเหมือนเป็นท่าเรือเป็นโกดังเก่าของสีอะไรอย่างเงี้ย It's all connected แล้วก็มีบันไดไม่น่าเชื่อขึ้นอย่างเงี้ยไม่น่าตอนแรกบอกว่ามันเหมือนกันเลยเหมือนลงเลยคล้ายนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเกี้ยวเจ้าสาวนะครับก็คือการแต่งงานแบบจีนนั่นแหละสมัยโบราณแบบดั้งเดิมเลยครับก็จะมีคนหามเกี้ยวพาเจ้าสาวเนี่ยจากบ้านตัวเองไปยังบ้านเจ้าบ่าวซึ่งเจ้าสาวก็จะอยู่ข้างในนี้ปึ๊บมีเขียนอะไรไว้สักอย่างไม่รู้ไม่ได้อ่านไม่ออกแล้วก็อันนี้เป็น bride room นะครับก็คือห้องเจ้าสาวนั่นแหละนี่
ในหนังจีนคือข้างนอกเขามีการแสดงแน่นอนเฮ้ยใช่ไหมโอ้ยเสียงกลองคำรามไปแล้วอะไรครับตระกูลวังหลีอะที่มีข้างในบอกว่าเหมือนแบบปัจจุบันอะมีอะไรที่เป็นของเขาบ้างเมื่อก่อนทำโรงสีข้าวใช่ไหมตอนนี้คือห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่อ๋อเหรอนั่นแหละก็คือเต็มเลยที่ในพิพิธภัณฑ์เฉียวพีอะที่ผมที่เห็นที่เป็นเฉียวพีอันใหญ่ๆที่เขาสแกนออกมาใช่ไหมที่เขียนกรุงเทพอะแบงคอกอ่ะผมแล้วผมว่ามันคืออะไรวะมัน UNGLE มันคือชื่อบริษัทวังหลีก็คือตั้งแต่ยุคนั้นก็คือของก็คือง่ายๆนี่ก็คือหนึ่งในเจ้าสัวของประเทศไทยใช่ก็คือตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็จุดเริ่มต้นก็คือจากสัวเถาแห่งนี้นี่เองแล้วเมื่อกี้ที่เราเพิ่งดูไปนะครับจะเป็นการแสดงเขาเรียกว่าอิงเกอร์ก็คือจริงๆเป็นศิลปะการแสดงประจำแต้จิ๋วเขาจะแบบว่าแต่งชุดเป็นเหมือนนักรบสมัยก่อนนะแล้วก็กระโดดรถเต้นผสมผสานศิลปะหลายอย่างมีงิ้วมีการเต้นมีการแบบเป็นท่าศิลปะต่อสู้ด้วยนะครับถือไม้พอง2 อันแล้วก็ตีกันแล้วก็เขามักจะแสดงกันช่วงตรุษจีนซึ่งเนี่ยเรามาช่วงอาทิตย์ก่อนตรุษจีนพอดีเพราะนั้นช่วงนี้ก็จะเริ่มมีให้ดูแล้วถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาบอกว่าไวรัลเหมือนกันนะในจีนแบบเหมือนเพิ่งมาไวรัลไม่นานนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันมีคนเขียนถึงนะแต่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยใช่แล้วครับเราก็เดินทางมาถึงจุดเริ่มต้นของทุกอย่างครับและนี่คือท่าเรือแรกเลยครับที่บรรพบุรุษชาวจีนพ้นทะเลครับใช้ออกเรือไปเพื่อเดินทางไปยังจุดต่างๆบนโลกใบนี้รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไทยนั่นเองฮะทุกคนลองนึกภาพตามดูนะครับว่าทุกวันนี้เราบินจากไทยมาจีนใช้เวลาแค่ประมาณ3 ชั่วโมงนิดๆก็ถึงแล้วใช่ไหมแต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคของชาวจีนพ้นทะเลนะครับการเดินทางครั้งหนึ่งครับต้องแลกด้วยเวลาเป็นเดือนๆบนเรือสำเภาและถ้าถามว่าก้าวแรกที่พวกเขาเนี่ยเริ่มออกเรือคือที่ไหนครับคำตอบคือที่นี่ครับท่าเรือโบราณจางหลินนะครับนี่คืออดีตนะครับท่าเรือยุคแรกนะครับซึ่งชาวจีนพ้นทะเลเนี่ยอพยพออกมานะครับในอดีตต้องบอกก่อนว่าจางหลินนะครับไม่ได้เงียบเหงาแบบนี้นะที่นี่เคยเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดทางตะวันออกของกวางตุ้งนะครับและเป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับของเส้นทางสายไหมทางทะเลเลยทีเดียวในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีเครื่องบินใช่ไหมครับไม่มีเรือเหล็กมีเพียงสิ่งเดียวครับที่จะพาคนธรรมดาเนี่ยข้ามไปเสี่ยงชีวิตในดินแดนใหม่ได้นั่นคือเรือสำเภาไม้ลำใหญ่ที่เรียกกันว่าเรือหัวแดงครับหรือที่คนแต้จิ๋วเรียกกันว่าอ่างเถาจุ้งนะครับหลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมต้องทาหัวเรือเป็นสีแดงจริงๆแล้วนะครับเรือทุกลำไม่ได้ทาสีแดงเหมือนกันหมดนะในยุคของราชวงศ์ชิงเนี่ยนะครับสีที่หัวเรือเนี่ยคือป้ายทะเบียนฮะเขาแบ่งสีตามมณฑลเพื่อให้รัฐเนี่ยตรวจสอบแล้วก็เก็บภาษีได้ง่ายซึ่งเรือจากแต้จิ๋วนะครับถูกกำหนดให้ทาสีแดงส่วนมณฑลอื่นๆครับก็จะเป็นสีเขียวบ้างสีเหลืองสีขาวแตกต่างกันออกไปนะและให้ลองจินตนาการดูนะครับว่าในเรือลำนึงเนี่ยนะครับไม่ได้ขนแค่คนนะครับแต่ขนทุกอย่างอัดแน่นอยู่ด้วยกันทั้งคนสัมภาระและก็สินค้าแถมยังต้องฝากชีวิตไว้กับมรสุมเพียงอย่างเดียวครับถ้าลมเปลี่ยนทิศครับชีวิตก็เปลี่ยนไปนะเพราะไม่มีใครรู้เลยครับว่าเรือที่ออกจากฝั่งมาแล้วจะได้เห็นพื้นดินอีกเมื่อไหร่ครับระหว่างทางเนี่ยต้องสู้กับทั้งพายุนะครับความหิวและความเจ็บป่วยจนบางคนนะครับต้องจบชีวิตลงกลางมหาสมุทรครับและนี่แหละครับคือความยากลำบากของคนในยุคเสือผืนหมอนใบจนกระทั่งในยุคหลังนะครับท่าเรือสัวเถาเปิดทำการใช่ไหมและเรือกลไฟจากตะวันตกเนี่ยเริ่มเข้ามาแทนที่ครับจากที่ต้องลอยคออยู่กลางมหาสมุทรเป็นเดือนครับก็เหลือการเดินทางเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเองนะสิ่งนี้ครับทำให้ท่าเรือจางหลินเนี่ยจึงค่อยๆลดบทบาทลงไปครับมาจนถึงทุกวันนี้ท่าเรือนี้ก็ยังคงถูกอนุรักษ์เอาไว้เพื่อให้เราได้เห็นถึงความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวแต้จิ๋วนั่นเองอันนี้คือมันเป็นเรือจำลองที่เขาเหมือนแบบเขาไปเจอซากเขาไปขุดพบเจอซากเรือที่หมู่บ้านหนึ่งเมื่อปี1971เขาก็เหมือนสร้างอันเนี้ยอิงมาจากซากเรือที่พบคือเรือจริงที่เป็นออริจินอลแบบสมบูรณ์ไม่มีแล้วใช่ไม่มีแล้วเพราะมันเป็นไม้อะเนาะก็ไม่เหลือ
แล้วก็ปัจจุบันตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบสวนสาธารณะเนาะคนก็มาใช้ชีวิตกันนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็จะมีแบบบ้านคนที่เขาอยู่แบบสืบทอดกันมาหลายเจเนอเรชันอยู่ริมท่าเรือนี่ฮะตรงนี้มีห่านคู่ตีปีกกันอยู่เอิร์ธเมื่อกี้สงสัยว่าแบบห่านคู่นี่เกี่ยวอะไรกับโซเถาหรือเปล่าเพราะเห็นห่านเยอะใช่ใช่เขาเป็นคนโซเถา เจ้าของกันเหรอ ใช่ เจ้าของโซนามริ้วเฉลิมวงศ์ ใช่มาจากโซเถา นก แล้วก็ห่านคู่ว่าเป็นสัตว์ที่มีในโซเถาห่านพวกห่านเนี่ยอันนี้ก็คือเทพเจ้าหมูฮะส่วนตรงนี้ก็คืออันนี้เป็นหน่วยสำรวจฝึกหัด เมื่อกี้เราเดินผ่านมาก็คือมีรูปปั้นก็คือเป็นเทพเจ้าหมูตอนแรก อ๋อ แบบ ตอนแรกคือเราคิดว่าเป็นรูปปั้นอะไร ใช่ ฮะ น่ารักไงแต่ว่าอันนี้ก็คือตำนานชื่อว่าไฮหยี อืม เขาบอกว่าในสมัยราชวงศ์ชิงมีหญิงม่ายคนหนึ่งเลี้ยง เลี้ยง ลูก ลูก ชายแล้วก็ อ่า แบบยากลำบากมากลูกก็ซนมากแล้วก็ไปเล่นแถวท่าเรืออะไรเงี้ย ก็ แล้ว คือต ก็ รงนี้ แอบ ท่า ขึ้ เรื น อ บนเรือไปเลยไปอยู่ เรือบ นเรือ เรือสำเภาหัวแดง ใช่แล้วก็เผลอหลับไปจนเรือออกเดินทางไปยังประเทศไทยไปสยาม แล้วไงต่อ แล้วมันก็มีปาฏิหาริย์ของหมูก็คือระหว่างทางที่เรือเผชิญพายุ ลูกชายคนนี้ก็คือเกือบจะตกเรือ แต่ว่ามีหมูตัวหนึ่งมาช่วยดึงเขาไว้จนรอดชีวิตมาได้หลังจากนั้นก็เลยไปสร้างตัวจนร่ำรวยในเมืองไทย อันนี้เป็นตำนานเหรอ ก็เขาบอกว่าเป็นตำนาน ไปสร้างตัวจนรวยแล้วเขาก็นับถือหมูเงี้ยเหรอ มันเป็นเทพเจ้าเนี่ยตอบแทนบุญคุณกลับมา ก็เลยสร้างรูปปั้น ใช่ที่จางหลินก็เลยสร้างรูปปั้นหมูเอาไว้เป็นการระลึกถึงบุญคุณที่ช่วยเขาไว้ เฮ้ยจริงวะเนี่ยแล้วตำนานนี้ก็เกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วย ใช่ เฮ้ยเรามาแล้วมันบันเทิงเกิน อันนี้คือในซอยบ้านริมน้ำนะฮะโอ้นี่ออริจินอลมากเลยนะเขาบอกว่าบ้านที่เราเห็นทั้งหมดตรงเนี้ยเป็นบ้านชาวจีนพ้นทะเล แบบโกดังเรือนพักเก่านะครับสมัยตั้งแต่ปลายราชวงศ์หมิงถึงราชวงศ์ชิง คือต่อเนื่องมาเป็น100 ปีแล้วไม่ใช่ของใหม่นะตรงเนี้ยในหลายหลังเป็นบ้านคนจีนพ้นทะเลที่กลับมาสร้างมาต่อเติมแต่อิทธิพลแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาปนเช่นใช้คานวงกบบานหน้าต่างสีฟ้าอ่อนที่เรียนแบบจากบ้านในไทยมาเลอินโดหมู่บ้านตรงนี้แบบคลาสสิกจริงของแท้ ไทยอยู่นะเหมือนแบบเวลาเราไปตรงช่วงตรงสี่พระยา คือสมัยก่อนตอนไปบ้านอาม่ามันก็จะเป็นฟิลเนี้ยเป็นบ้านเป็นซอยอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยอ่ะนี่ไอประตูอย่างเงี้ยคลาสสิกมันต้องมีเนี่ยไอยันแดงๆเนี่ยปิดหน้าประตูตอนแรกกำลังงงว่านี่อะไรชามนี่เอาชามอุดไว้แล้วปูนเททับเหรอทำไมนะทำไมนะมันก็เราสงสัยว่าหน้าเราเหมือนคนแถวนี้เลยเพราะเราเพราะว่า ไปไหนกันแล้ว น่าจะตรงนี้เพราะว่าต้นตระกูลเราก็บรรพบุรุษก็น่าจะมาจากแถวนี้แหละถ้าแถวเนี้ยเจ๋งว่ะมาแล้วแบบว้าวรักเงา นี่เจ้าแม่ทับทิมไหมนี่ก็เป็นศาลเจ้าข้างๆท่าเรือนะครับนี่มีส้มนี่คือเขาบอกอะไรนะ บอกว่าเป็นจุดเช็คอินสุดท้ายก่อนเดินทางไปสยามมาขอพรให้เดินทางปลอดภัยเรียกทรัพย์กลับมาเยอะ ก็คือแบบเจ้าแม่ทับทิม ๆใช่ ถูกไหม ใช่ ก็คือถ้าทุกคนเห็นศาลเจ้าแม่ทับทิมในไทยนะครับก็นั่นแหละเหล่ามาก็คือเหมือนว่าขอพรเพราะว่าการเดินทางทางทะเลอย่างที่บอกไปว่าในสมัยโบราณเนี่ยโหมันยากนะหมายถึงว่ามันอันตรายอ่ะมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้อย่างที่บอกมีคนตายบางทีไม่อุบัติเหตุด้วยบางทีป่วยระหว่างเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ โรคภัยช่วงนั้นก็อยู่ ก็เสียชีวิตได้เหมือนกันฮะก็เหมือนมาขอพรเพื่อให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็รวยกลับมา ใช่ อะไรแบบนั้นนะครับ ใช่ แล้วผมเพิ่งเห็นว่าเขาเอาเรือครับเป็นเรือจำลองลำเล็กๆอะเรือสำเภาหัวแดงอะเนี่ยเห็นปะเอามาถวาย และคำถามสำคัญอีกคำถามหนึ่งนะครับแล้วทำไมครับสุดท้ายมีชาวจีนหลายครอบครัวนะครับจึงตัดสินใจอาศัยอยู่ที่เมืองไทยถาวรไปเลยหลายคนอาจจะ
ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าใช่แล้วทำไมก็ถึงไม่กลับประเทศจีนกันใช่ไหมจริงๆแล้วคำตอบเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองนะครับจริงอยู่ที่แผ่นดินสยามในวันนั้นเนี่ยนะครับอุดมสมบูรณ์ครับแบบที่บ้านเกิดให้ไม่ได้นะในน้ำมีปลาในนามีข้าวครับคือสวรรค์ของคนที่แบบหนีความอดอยากมาแล้วก็ต้องบอกว่าชาวจีนเนี่ยได้โอกาสเยอะมากนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในประเทศไทยเองครับก็เรียกได้ว่ามีโอกาสทางเศรษฐกิจครับคนไทยเนี่ยถนัดทำนาใช่ไหมรับข้าราชการไม่ถนัดค้าขายช่องว่างตรงนี้ครับเป็นโอกาสทองให้คนจีนเนี่ยเข้ามาทำนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของการแต่งงานอีกนะครับศาสนาก็ถือใกล้ๆกันนะครับเป็นจีนครับถือพุทธอะไรแบบนี้ครับไหว้พระวัดเดียวกันได้นะครับแต่งงานข้ามเชื้อชาติได้คนไทยไม่ได้กีดกันนะครับจึงมีลูกหลานชาวจีนเลือดผสมนะครับไทยจีนเนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่สิ่งที่รั้งพวกเขาไว้อย่างแท้จริงนะครับนั่นก็คือความรักและก็โอกาสครับคือสยามนะครับเปิดกว้างให้ได้มีที่ยืนได้สร้างครอบครัวนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินสยามไปโดยปริยายนะครับจนกระทั่งวันที่ประตูเมืองจีนนะครับปิดลงในปี 1949 ครับตอนนั้นเนี่ยนะครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับชนะสงครามกลางเมืองและสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับประเทศจีนก็ปิดประเทศครับซึ่งคนจีนส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นพ่อค้าหรือว่าเจ้าของที่ดินใช่ไหมในสายตาของระบอบใหม่ก็คือนายทุนนี่แหละครับก็กลัวว่าจะถูกกวาดล้างบ้างอะไรบ้างครับหากกลับไปอาจจะถูกยึดทรัพย์หรือเปล่าอะไรแบบนี้แล้วบวกการปิดประเทศก็ติดต่อสื่อสารยากอยู่แล้วครับสุดท้ายครับความสัมพันธ์กับญาติที่จีนก็ค่อยๆจางหายไปตามกาลเวลานั่นเองครับและก็กลายเป็นว่าพวกเขาเหล่านี้กลายเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ประเทศไทยอย่างถาวรนั่นเองครับคือเด็ก2คนนี้มันเล่นเครื่องลูกบอลสีเขียวกันข้ามหัวเราไปข้ามหัวเรามาตอนนี้บอลตกน้ำเรียบร้อยแล้ว ขอโทษทีฮะเฮ้ยคุณขำอะไรอ่ะหัวเราะเยาะเด็กเหรอนี่ไงเครียดแล้วนี่บอลนี่ใครกับบอลนี่แม่ถูกมาซื้อให้ด้วยนะนี่นี่เนี่ยเขาหัวเราะฮ่าตรงนี้เขาบอกว่าตรงจางหลินเนี่ยมันเป็นจุดที่คนดังมากมายนะครับมาเยี่ยมชมและศึกษาแต่เขาว่าอันเนี้ยข้างบนเนี่ยครับเขาเขียนถึงสมเด็จพระเทพเลยเพราะว่าสมเด็จพระเทพเคยเสด็จมาที่นี่ด้วยเห็นเงาทุกคนจะไม่เห็นรูปครับเขามีรูปแปะตรงนี้เลยโอเคครับเราจะออกเดินทางนะครับกลับไปในเมืองเนาะเดี๋ยวจะไปห้างใกล้ๆที่พักกันไปหาข้าวกินน่าจะจบด้วยอาหารแต้จิ๋วสักอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นการปิดทริปนะครับสู่ดินแดนเรียกว่าต้นกำเนิดของชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับและวันนี้พวกเราเข้ามาถึงที่ห้างอะไรบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีบางใหญ่นะครับบิ๊กซีนี่ฮะแล้วก็มีเฮทีอยู่ข้างๆตรงนี้ก็เป็นใจกลางเมืองเนาะแบบเป็นห้างพวกแบบโซนธุรกิจอะไรเงี้ยใช่นี่ฮะก็จะให้ดูว่าตัวเถามันเจริญนะฮะมันเจริญนะครับนี่พอดีเราไปแต่ที่แบบเก่าๆประวัติศาสตร์เลยเดี๋ยวแบบคนจะคิดว่าตัวเถาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ฮะตอนนี้เจริญเลยนี่ร้านนี้กำลังจะเปิดครับ Made in Thailand แดนไทยของเราเลยเหรอแต่ยังไม่เปิด Ancient Thai Milk Tea เฮ้ยจงซีลงคืออะไรจงตีลุงอะไรชาเหรอซีลงชาซีลองมาแต้จิ๋วเราว่าต้องมีร้านอาหารไทยอยู่แล้วฮะนี่มะพร้าวสุขใจเชียงใหม่สตรีทฟู้ดมะพร้าวสุขใจฮะนี่ร้านนี้ใช่ทุกคนร้านนี้คือคนคิวเยอะมากนะครับแต่ดูหรูหราอยู่นะแต่ว่าแบบเหมือนน่าจะเป็นร้านอร่อยอ่ะเพราะว่าอ่านรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าอันนี้น่ามาลองมาฮะลองกินด่วนแต่เมื่อกี้กินแบบจิบๆไปนิดหน่อยมันอร่อยเลยเดี๋ยวมันจะชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดให้ชิมเลยเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งก๋วยเตี๋ยวหลอดก็คือน่าจะเป็นอาหารแต้จิ๋วใช่คือที่นี่จะเป็นแคนตอนิสกับแต้จิ๋วก็คือกวางตุ้งแต้จิ๋วเป็นไงหือแป้งไม่หนาไปหอมซอสก็ไม่ได้เปรี้ยวนะเค็มๆทำไม่เค็มเกินอร่อยมากข้าวผัดบ้าไปแล้วหมูแดงครับหมูแดงเขาก็จะเป็นหมูแดงแบบดูดิมันแบ่งชั้นแบบอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยเลยอะห่านย่างเพราะกร
อบ ยังไม่ราดน้ำเลยเนี่ย ก็ลองกินแบบยังไม่ราดก่อน อ๋อ อร่อย อืม เยี่ยมเลย อร่อยอ่ะ อร่อย ก่อนจะเป็นก้อนๆเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆแบบ ถูก ห ต้อ นั ง ง หมด ก เล ร ย อบไอ้ตรงเนื้อกัดละลายอ่ะ อืม นุ่มแบบรึบเลยรึบนะทีเดียวของดี กินผักให้ดูในฐานะคนที่ไม่ค่อยกินผัก พี่วัดกินผักไหมตื่นเต้นตื่นเต้นผักใบเขียว อร่อยผักก็อร่อย แล้วก็อันนี้ฮะไก่เขาบอกว่าอันนี้ก็ให้ชิมเพราะว่ามันคือปกติอันนี้ก่อนผมไม่กินไก่ ผมก็กินหนังไก่ที่เป็นไก่ต้มเนาะอร่อย โอเค ได้เอากระดูกออกก่อน อร่อยอฮะอร่อยทุกเมนูเลย เลือดเลย เลิศขนมจีบนี้เหมือนจะมีเห็ดมีกุ้งแล้วก็มีทรัฟเฟิล ร้อนไหม ตอนกินคำแรกมันจะจืดๆหน่อยมันยังแบบไม่ออกรสชาตินะ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นท่าเก๋ากุ้งนะครับแต่อันนี้มันชิ้นดูอลังการมากกุ้งแบบเน้นๆเขานี่ครับตัวปิดเกม ยังไม่หมดเลย นี่ครับชายผู้มาจากซัวเถาแล้วเขาจับใส่ปากแล้วพูดว่า เจ็บคออร่อย ครับส่วนฝั่งนี้นิ่งไปแล้วนะส่วนนี้นิ่งไปแล้ว ส่วนนี้เรื่องเยอะนะครับ กินยากกินเย็น มันหน่อยนึงไม่กิน มันเลี่ยนๆไม่กิน เป็นอย่างไรบ้าง อร่อยยอดเยี่ยม เนาะแต่ว่าถ้ากินเยอะๆอ่ะมันจะเลี่ยนหมายถึงว่าพวกแบบพวกพวกอาหารอะไรเงี้ยคือมันต้องกินอย่างอื่นมาตัดด้วยต้องสั่งแล้วเราสั่งซะเยอะเลย แต่เรากินหมดไง เที่ยงเรียบร้อยอร่อยยอดเยี่ยมโอเคฮะเดี๋ยวกลับเข้าไปที่โรงแรมกันจะบอกโรงแรมที่เรานอนก็ราคาดีมากนะครับห้องประมาณ 1,600-2,000 กว่าเลยห้องดีหรือห้องใหญ่ เดี๋ยวให้ดูแวบๆ ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวครับตามหาอดีตนะครับของหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายอยากฝากไว้ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราทีมงานทุกคนด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย